สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมมื้อนี้15มากินเขาวในห้างโลตัสครับนี่เมืองกาฬสินธุ์ครับห้างโลตัสครับอันเขตนี่มันตั้งอยู่แถวใบพาดสงเปื่อยครับเลาะใบพาดสงเปื่อยทางเขตใบพาดสงเปื่อยครับทางหน้าจะเป็นเส้นถนนใหญ่ครับทางเข้ามาครับนี่เขามาเลี้ยวผมสิย่างเข้าไปในห้างโลตัสครับสิพาไปกินข้าวนะครับจะไปพ้อกันอยู่ในห้างโลตัสครับผมเขาย่างสิพาเข้าไปกินข้าวในห้างโลตัสครับมื้อนี้ครับสิอาหารตามสั่งหยังท่านได้ฮู้ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับโลตัสเทสโก้โลตัสโลตัสเทสโก้โลตัสครับตอนนี้ครับผมย่างกับไปในห้างเลยครับผมแล้วกินข้าวครับผมบางอาหารที่มันน่ากินครับแบบบ่เคยกินมาก่อนน่ะผมยังมักพวกนี้ตำบักกุ้งพวกอันนี้พวกกันตำปลาครับพวกตำกุ้งสุกี้อันนี้มันเขาเรียกอาหารนะครับเขาเอิ้นอย่างนี้ครับนี่เฮ็ดหยังขายครับนี่ผัดไทยอาหารตามสั่งหลายครับให้ห่างโลตัสกาฬสินธุ์ครับป้าเป็นร้านยำทะเลยำรวมมิตรตอนนี้หาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้องครับอาหารเมนูถูกใจครับใส่เวลาหาจักหน่อยครับก๋วยเตี๋ยวทะเลเนี่ย50 บาทป่ะครับพี่เอามันเป็นเส้นมะม่าได้บ่หรือเส้นไหนเอาเป็นเส้นอย่างค่ะธรรมดาเส้นหยังกระเด็นบ่แม่นค่ะเอาเป็นเส้นมะม่าครับเอาก๋วยเตี๋ยวทะเลนี่ใบโหระพานั่นบ่ครับนี่ค่ะครับจัดแต่มาครับครับเดี๋ยวนี้ผมสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวทะเลครับ50 บาทที่ผมเคยกินนะผมใส่เครื่องปรุงมาม่าด้วยไหมคะแต่ถ้าใส่เคียงปรุงธรรมดาก็ได้บ่แม่นค่ะครับใส่เคียงปรุงธรรมดาก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมมาปรุงเอาก็ได้ครับเคียงปรุงที่ทางไหนครับพี่อ๋อครับครับได้แล้วครับเดี๋ยวนี่บ่ครับโอ้อันนี้มันไม่รู้มันปะเอาเส้นเล็กก็ต้องปรุงเคียงกันนะครับผมเพราะก๋วยเตี๋ยวนี่มันอยู่นี่มันจะมีแนวปรุงเคียงให้ไว้ปรุงเลยครับเพิ่นบ่ได้ตั้งไว้ที่โต๊ะทั่วไปครับอันนี้เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวทะเลครับนี่ครับเอาเย็นตาโฟต้มยำเอาเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็ผิดครับเอาบัตรด้วยนะครับครับผมครับเอาบัตรด้วยครับผมยังไม่ทันมีบัตรเลยถ้าเดี๋ยวจะเก็บเลยป่ะครับผม เอาเป็นเส้นอะไรคะเส้นอะไรเส้นเล็กค่ะ
ส่เครื่องปรุงข้าวหมานะครับกับมีปิดไล่ครับมีปิดไล่ครับนี่ครับอันนี้ชิ้นปลาชิ้นเนี่ยครับพริกนี่เนี่ยปลาหมึกครับปลาหมึกของประกอบมีหลายอย่างครับทั้งเนี่ยปลาหมึกทั้งอันนี้ครับทั้งกุ้งครับก๋วยเตี๋ยวทะเลครับทั้งกุ้งทั้งนี่ครับเพิ่งลูกชิ้นครับมีองค์ประกอบหลายอย่างครับถ้าอย่างอื่นว่าก๋วยเตี๋ยวทะเลครับลูกชิ้นเนี่ยจะใส่เน้นลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นกุ้งข้าวมะเกียวในห่างก่อนเปิดหูเปิดตาก่อน
ชาติครับถูกกับเสียบอย่าก๋วยเตี๋ยวทะเลสูตรเด็ดครับห่างโลตัสกาฬสินธุ์แล้วบักนาวมีครับเราบะใส่บักนาวครับ ครับหมดแล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับท่านผู้ชมครับแซ่บมากก็แซ่บหลายครับแซ่บครับก๋วยเตี๋ยวทะเลครับอยู่โลตัสอยู่กาฬสินธุ์แลกคู่ป่องแลกคู่ป่องกันนะมาพี่แลกคู่ป่องเลยเสียเงินมาบริเสียเงินมาขายเงินครับแรกคู่ป่องครับถ้าเสียเงินค่าก๋วยเตี๋ยวครับเป็นคู่ป่องเนี่ยมองเด้นะแต่ผมซื้อก๋วยเตี๋ยวท่านได้จ่ายเงินเขาเนี่ย50 บาทแค่ตั้งเด้ฮะครับบ่เคยเขามากินนักเทียเนาะก็เลยนั่นเอ้าจะเอาเงินขึ้นบ่เอาบัตรไปยื่นนะครับจะมาเอาเงินขึ้นเอาบัตรไปยื่นนะครับก็แล้วเลยอ๋อครับผมครับผมพี่เลี้ยวอะไรนั่นบ่ครับเลี้ยวอะไรนั่นบ่นี่แหละครับการกินเขาในห้างกันเป็นทั้งสี่ครับแลกบัตรก่อนครับบัตรคู่ป่องต้องแลกก่อนจังสิได้ครับฮะบัตรยังผมไม่เข้าใจผมไม่เคยใส่บัตรเนี่ยฟังหันผมนี่ผมจ่ายใบแบงค์100เพิ่นไม่หันไหมเพิ่นทอนมาเพิ่นให้ผม50 บาทเนี่ยขาดอยู่5 บาทบ่มีเหรียญ5แล้วฮะเลี้ยวแล้วบ่ครับขอบคุณหลายครับ50 บาทโอ้ยนี่แหละครับซื้อของได้ห่างโลตัสเป็นจังซี่ของเขาไม่เคยกินเป็นครั้งแรกครับเพราะว่ามันต้องแลกคู่ป่องครับนี่แหละครับบรรยากาศ บรรยากาศในห่างโลตัสเทสโก้โลถือว่าแสบร้ายครับมือนี้ครับผมครับเดี๋ยวเขาที่คลิปนี้จะไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพอกันไหมเจอกันไหมคลิปหน้าครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม